เนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา88พรรษา5ธันวาคมพุทธศักราช2558จังหวัดสงขลาได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนสถาบันการศึกษาและนักเรียนนักศึกษาจัดเทศกาลดนตรีเพลงของพ่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระอัจฉริยภาพด้านดนตรีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่ทรงคุณค่าทั้งคำร้องและทำนองมาขับกล่อมบรรเลงให้ประชาชนได้ชื่นชมในพระปรีชาสามารถและร่วมกันถวายความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและได้ทราบถึงในบทเพลงพระราชนิพนธ์และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อชาวจังหวัดสงขลาและร่วมกันถวายพระพรให้พระองค์ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมุ่งฝันขององค์ชนชาวไทยตลอดไปบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลเลิศแล้วข้าพเจ้าขอเปิดเทศกาลดนตรีเพลงของพ่อประจำปีพุทธศักราช2558ณบัดนี้เสียงตรงมือเพื่อเป็นสัญญาที่ถูกต้องตามวาระว่าเทศกาลเพลงของพ่อเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการขออนุญาตเรียนให้ท่านทราบว่าเพลงสำคัญของแผ่นดินนั้นมี6เพลงประกอบด้วยเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงมหาฤกษ์เพลงมหาชัยเพลงภูมิแผ่นดินนวมินทร์มหาราชาและเพลงสดุดีมหาราชาโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายได้โปรดยืนขึ้นเพื่อร่วมกับบทเพลงนี้ขับร้องเพลงของแผ่นดินสดุดีมหาราชา
เสียงคำว่าทรงพระเจริญพร้อมกัน3ครั้ง1 2 3